วลาดิเมียร์ ทาราบินผู้แทนถาวรของรัสเซียประจำองค์กรห้ามอาวุธเคมีหรือ OPCW และเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเนเธอร์แลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ East Vestia เมื่อวันอาทิตย์โดยตั้งข้อสังเกตว่าการใช้อาวุธเคมีถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้งและเป็นที่ทราบกันมานานแล้วว่าสหรัฐมีห้องปฏิบัติการจำนวนหนึ่งในดินแดนยูเครนและยูเครนใช้อาวุธเคมีที่สหรัฐจัดหามาเพื่อโจมตีกองทัพรัสเซียซ้ำแล้วซ้ำเล่านักการทูตรายนี้ยังได้เท้าความถึงคำพูดของพลโทอีกอร์ คิริลอฟผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพของรัสเซียที่เคยอ้างในเดือนมีนาคมปี 2565 ว่ามีห้องแลบดังกล่าวอยู่ราวๆ 30 แห่งกองกำลังของเราพบเอกสารต่างๆที่ยืนยันว่ามีโครงการชีวภาพทางทหารอย่างกว้างขวางของสหรัฐและบรรดาประเทศสมาชิกนาโตในดินแดนของยูเครนและสาธารณรัฐต่างๆที่เป็นอดีตของสหภาพโซเวียตรัฐบาลเคียฟถูกกล่าวหาว่าเริ่มทำลายเชื้อโรคอันตรายในห้องปฏิบัติการต่างๆและระงับการวิจัยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่รัฐบาลรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครนแต่ทาราบรินอ้างว่าโครงการต่างๆเหล่านั้นกลับมาปฏิบัติการอีกรอบเพียงแต่มีการเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเมื่อถามว่าห้องปฏิบัติการชีวภาพของสหรัฐในยูเครนยังมีจำนวน 30 แห่งใช่หรือไม่เอกอัครราชทูตรายนี้ตอบว่าจากข้อมูลของเราใช่เพราะฉะนั้นมันไม่น่าประหลาดใจที่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาวอชิงตันขัดขวางแนวคิดของรัสเซียทั้งหมดที่มีเป้าหมายเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธชีวภาพและสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพสำหรับตรวจสอบประเทศผู้เข้าร่วมทั้งหมดว่าได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติต่างๆของอนุสัญญานี้หรือไม่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมามอสโกหยิบยกความกังวลซ้ำๆต่อเรื่องคำกล่าวหาเกี่ยวกับโครงข่ายห้องปฏิบัติการลับในยูเครนที่ได้รับเงินทุนจากสหรัฐโดยมอสโกได้เผยแพร่เอกสารต่างๆที่ยึดมาได้จากเจ้าหน้าที่เคียฟซึ่งกล่าวอ้างว่ามีความเชื่อมโยงกับปฏิบัติการของห้องปฏิบัติการเหล่านั้นเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วคิริลอฟบอกว่ารัสเซียไม่มีข้อสงสัยเลยว่าสหรัฐภายใต้หน้ากากรับประกันความมั่นคงทางชีวภาพโลกพวกเขาได้ทำการวิจัย2 ทางเพื่อความมั่นคงของประเทศและการประยุกต์เชิงพาณิชย์ในนั้นรวมถึงสร้างองค์ประกอบของอาวุธชีวภาพใกล้ชายแดนรัสเซียรัฐบาลสหรัฐยืนยันเกี่ยวกับการมีอยู่ของห้องปฏิบัติการวิจัยทางชีวภาพในยูเครนแต่ยืนยันว่ามันถูกกฎหมายทั้งหมดและไม่มีเจตนาสำหรับจุดประสงค์ด้านการทหารแม้ส่วนใหญ่แล้วมันได้เงินทุนผ่านกระทรวงกลาโหมหรือเพนทากอนขณะที่วอชิงตันปฏิเสธคำกล่าวอ้างของมอสโกที่ว่าห้องปฏิบัติการเหล่านี้ถูกใช้ทำงานสร้างอาวุธชีวภาพโดยบอกว่ามันเป็นยุทธการบิดเบือนข้อมูลของฝ่ายรัสเซียมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเคยระบุว่าได้รับเอกสารจากพนักงานห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาของยูเครนซึ่งยืนยันว่ามีการทำลายจุลชีพก่อโรคอันตรายเช่นกาฬโรคแอนแทรกซ์ไข้กระต่ายหรือทูลาริเมียอหิวาตกโรคและโรคร้ายแรงอื่นๆอย่างเร่งด่วนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ซาคาโรวากล่าวว่าห้องปฏิบัติการเหล่านั้นได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาวุธชีวภาพและก่อนหน้านี้เองจีนก็เผยว่ากิจกรรมด้านชีวภาพทางการทหารของสหรัฐในยูเครนเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐควบคุมห้องปฏิบัติการทางชีววิทยา 336 แห่งใน 30 ประเทศโดยที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปในปี 2565 กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยได้ว่ากองทุนโรสมอนต์เซเนกาซึ่งเป็นกองทุนเพื่อการลงทุนที่อยู่ในความดูแลของฮันเตอร์ไบเดนบุตรชายของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้จัดสรรเงินทุนให้กับโครงการชีวภาพทางทหารของกระทรวงกลาโหมสหรัฐในยูเครนกองทุนดังกล่าวมีสินทรัพย์รวมคิดเป็นมูลค่ากว่า 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้กองทุนโรสมอนต์เซเนกาของฮันเตอร์ไบเดนแล้วยังมีองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศแห่งสหรัฐมูลนิธิจอร์จโซรอสและศูนย์ควบคุมป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC เกี่ยวข้องกับการให้เงินทุนและการพัฒนาโครงการห้องทดลองชีวภาพในยูเครนด้วยเช่นกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังมีเอกสารอย่างเป็นทางการพิสูจน์ได้ว่าห้องปฏิบัติการ 30 แห่งในยูเครนมีการดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมชีวภาพทางทหาร
ตัวอย่างทางชีวภาพ 1,600 ชุดได้ถูกส่งจากยูเครนไปยังสหรัฐและชาติพันธมิตรโดยตัวอย่างเลือด 4,000 ชุดถูกเก็บมาจากทหารในเมืองลวิฟคาคิฟโอเดสซาและกรุงเคียฟเพื่อทำการศึกษาความแพร่หลายของแอนติบอดีต่อไวรัสฮันตาการคัดกรองภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของประชากรกลุ่มนี้มีแนวโน้มว่าเป็นไปเพื่อคัดเลือกชีวสารที่อันตรายที่สุดสำหรับประชาชนในบางภูมิภาคนอกจากการทดลองดังกล่าวแล้วยังมีการส่งออกเชื้อโรคอันตรายและพาหะนำโรคจากยูเครนเช่นเดียวกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ